ราะเหตุการณ์เนี่ยครับที่เรือบรรทุกสินค้าชนสะพานพังถล่มที่เมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นเนี่ยมีการไปนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับทั้งใหม่ทั้งเก่าออกมาให้เห็นนะครับว่ามันเกิดอุบัติเหตุจริงไหมมันเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญคือบรรดาพวกวิศวกรต่างๆเนี่ยนะเขาบอกว่าการที่เรือไปชนต่อหม้อสะพานแล้วสะพานเนี่ยมันพังทั้งเส้นเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามันมีผู้สูญหายเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่ก่อสร้างคนงานก่อสร้างอยู่บนสะพานแล้วก็หล่นลงไปในแม่น้ำเนี่ยจำนวน6 คนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีการรายงานข่าวครับโดยพลเอกโรแลนด์ แอล บัตเลอร์ จูเนียร์ผู้กำกับการตำรวจรัฐแมริแลนด์แถลงว่าปฏิบัติการกู้ภัยนั้นกำลังถูกระงับนะครับและเปลี่ยนไปเป็นภารกิจการค้นหาผู้เสียชีวิตซึ่งเนื่องจากว่าเขาสันนิษฐานเนี่ยว่าคนงานทั้ง6 คนเนี่ยที่ตกลงไปในแม่น้ำนั้นเนี่ยครับคือเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่บันท้าทายนะฮะมันก็คือคิดว่าไม่รอดชีวิตแล้วล่ะก็เลยหยุดปฏิบัติการในการกู้ภัยครับแล้วก็ไปค้นหาผู้รอดชีวิตไปค้นหาผู้เสียชีวิตแทนซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยการค้นหาเนี่ยปรากฏว่าเขาเจอผู้เสียชีวิตแล้ว2 รายนะครับค่ะคือร่างของทั้ง2 คนเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต2 รายนี้เป็นชาวเม็กซิโกแล้วก็ชาวโกเตมาลาขณะเดียวกันในการปฏิบัติการกู้ร่างของผู้ที่เสียชีวิตอีก4 รายเนี่ยใช้วิธีการคือใช้ระบบโซน่าในการสแกนใต้พื้นน้ำแล้วเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่ายังมีรถคันอื่นๆที่มีร่างของผู้ที่เสียชีวิตติดอยู่ในนั้นเนื่องจากว่าโครงสร้างของสะพานและคอนกรีตมันน่าจะกดทับอยู่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยสูญหายไปแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยกำลังปฏิบัติงานซ่อมผิวถนนอยู่ในระหว่างที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนรถบรรทุกแล้วก็เรือเนี่ยมาชนทำให้สะพานมันพังถล่มลงไปส่วนอีกประเด็นเรื่องหนึ่งของการสอบสวนสาเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่มีการระบุแบบนี้นะคะว่าเรือเนี่ยมีการตรวจสอบสภาพทั่วไปก่อนออกจากท่าเรือบัลติมอร์ผลการตรวจสอบทุกอย่างเป็นปกติไม่ได้มีการบ่งชี้เลยว่าเรือมีปัญหาแต่อย่างใดแล้วก็มีการระบุได้ว่าในเรือเนี่ยมีน้ำมันกว่า1 ล้านแกลลอนรถบรรทุกต่างๆหรือว่าของบรรทุกต่างๆก็มีตู้ขนส่งที่มันมีวัตถุอันตรายอยู่ด้วยขณะที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาโจไบเดนนะคะยืนยันว่าจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการสร้างสะพานใหม่ทั้งหมดค่ะครับในขณะที่ทางด้านจูเลียมิเชลนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการร่วมของบริษัทคอนเทนเนอร์รอยัลตี้ซึ่งคอยตรวจระวางน้ำหนักของเรือสินค้าที่เข้าสู่ท่าเรือบัลติมอร์เนี่ยนะฮะออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าในช่วง2 วันนั้นเนี่ยเรือดาลี่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าอย่างรุนแรงทั้งไฟดับอย่างสิ้นเชิงและการสูญเสียกำลังของเครื่องยนต์เธอบอกว่าตู้แช่เย็นบนเรือทำให้เบรกเกอร์เนี่ยตัดอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ช่างเทคนิคต้องใช้เครื่องปั่นไฟระหว่างแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านเวสต์มัวร์ผู้ว่าการรัฐแมริแลนด์เปิดเผยว่าลูกเรือของเรือดาลี่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนที่เรือจะชนว่าเรือสูญเสียพลังงานเขาบอกว่าการแจ้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมใช้7 นาทีก่อนที่เรือจะเข้าไปชนต่อหม้อเนี่ยนะคือ7 นาทีนั้นเป็นความโกลาหลที่ต้องไปสกัดรถเนี่ยไม่ให้ขึ้นสะพานนะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็สามารถที่จะยับยั้งรถเนี่ยไม่ให้วิ่งขึ้นสะพานทั้ง2 ฝั่งได้จนทำให้การสูญเสียเนี่ยมันน้อยนะครับทางด้านมิเชลระบุว่าปัญหาด้านพลังงานแบบที่เกิดขึ้นกับเรือดาลี่นั้นไม่ใช่เรื่องปกติและเหตุการณ์ในวันอังคารนับว่าเกิดขึ้นเนี่ยได้ยากมากพวกเขาไม่ควรปล่อยเรือออกจากท่าจนกว่าจะสามารถควบคุมปัญหาได้แล้วซึ่งเธอไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่บนเรือเนี่ยแก้ไขปัญหาได้แล้วหรือไม่ก่อนที่เรือจะออกเดินทางจากท่าและไปเกิดอุบัติเหตุชนกับต่อหม้อสะพานครับขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าไปดูจากการรายงานนะคะเขาบอกว่าเรือดาลี่เนี่ยเคยชนท่าเรือเบลเยียมมาก่อนแล้วเมื่อปี 2559 นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคือครั้งนั้นเนี่ยทางด้านของเว็บไซต์ที่มีการรายงานก็คือ Vessel Finder แล้วก็ Shipwreck Blog มีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางทะเลระบุว่าเมื่อปี 2559 เรือสินค้าดาลี่ตอนนั้นความสูงเนี่ย290 เมตรความจุตู้คอนเทนเนอร์ 10,000 ตู้กำลังออกจากท่าเทียบเรือเมืองแอดเวิร์ปมุ่งหน้าสู่ท่าเรือเบอร์เมอร์ฮาเฟนทางเยอรมนีปรากฏว่าที่มีการบันทึกเอาไว้เนี่ยช่วงที่เรือกำลังแล่นอยู่มีการรายงานว่าส่วนของหัวเรือเนี่ยมันเกิดเหวี่ยงไปมาทำให้ท้ายเรือเสียดสีกับท่าเรือสร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการควบคุมทั้งเรือ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะขณะเดียวกันมีการระบุว่าตอนนั้นเองเนี่ยสภาพอากาศปลอดโปร่งเป็นปกติแต่มีการรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกัปตันเรือ แล้วก็ลูกเรือแต่ไม่ชัดเจนว่าลูกเรือคนใดที่อยู่บนเรือลำนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2519 ก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วค่ะครับไม่ใช่เฉพาะเกิดที่ปี 2559 นะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 นะครับขออภัย 2566 นะฮะก็เรือลำเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมถูกกักเอาไว้ที่ท่าเรือในชิลีครั้งหนึ่งเหมือนกันครับเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ในชิลีเนี่ยเกิดแบบเหตุการณ์เดียวกับที่บัลติมอร์เลยก็คือกำลังของเรือนั้นเนี่ยสูญเสียพลังงานไปสูญเสียกำลังคือพูดง่ายๆเครื่องยนต์มันขัดข้องนะฮะมันไม่ทำงานตามปกติมีการรายงานข่าวโดยโฆษกกองทัพเรือชิลีนะฮะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะของเรือดาลี่เนี่ยที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรือเคยถูกกักเอาไว้ที่ท่าเรือซานอันโตนิโอที่ประเทศชิลีเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เจ้าหน้าที่ท่าเรือของชิลีเนี่ยจัดประเภทเหตุขัดข้องดังกล่าวว่าเกี่ยวข้องกับแรงขับเคลื่อนและเครื่องจักรสนับสนุนซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถแก้ปัญหาและได้รับการตรวจสอบยืนยันจากเจ้าหน้าที่ในสถานที่จริงทำให้เรือสามารถเดินทางออกจากท่าเรือแห่งนี้ได้ในวันเดียวกันซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรือดาลี่ลงทะเบียนเป็นของสิงคโปร์ถูกกักเอาไว้ที่ท่าเรือต่างประเทศนะครับนับตั้งแต่เรือลำนี้เนี่ยถูกสร้างเสร็จเมื่อปี 2558 เนี่ยครับมันถูกกักตรวจสอบไปแล้วถึง 27 ครั้งนะคือเรือเนี่ยสร้างเสร็จปี 58 ปี 59 ไปชนกับท่าเรือที่เบลเยียมใช่ไหมและตั้งแต่ปี 59 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถูกกักไปแล้วถึง 28 ครั้งและมีการขัดข้องของ2 ครั้งรวมถึงชิลีเนี่ยนะฮะคือการขัดข้องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับส่วนอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกว่าเมื่อปี 59 ก็ไปกระแทกเนี่ยนะครับกับในส่วนของท่าเรือที่เบลเยียมเรือดาลี่ถูกตรวจสอบครั้งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 9 กันยายนปี 2566 ที่นครนิวยอร์กโดยเจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งของสหรัฐแต่ว่าตอนนั้นตรวจสอบแล้วไม่พบเหตุปกติใดๆไม่พบเหตุผิดปกติใดๆก็ปล่อยให้แล่นต่อบรรทุกสินค้าต่อทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมาถึงสะพานบัลติมอร์หรือว่าสะพานฟรานซิสสกอตคีในเมืองบัลติมอร์แห่งนี้เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เรือไปชนต่อหม้อเมื่อ 44 ปีที่แล้วปีพศ 2523 ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ